ยงนี่เหรอคือประมาณเดินไม้ได้เลยครับอยู่หันโคนกันแล้วโคนกันไปอยู่ตรงนี้ว่าถ้าเกิดเข้างานเข้ามาแต่ถ้าเกิดแบบเพื่อจะแค่พานไปได้ละถามคนอะไรนะถ้าขายขึ้นมาก็ต้องกันมาเลยจงประธานแต่ถ้าคนในมาเลยแต่ถ้ามาจะบนเลยสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Fox Sport on Tour ครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ท่าเรือหนองเลงซ้ายครับวันนี้มีกิจกรรมของอำเภอแม่ใจครับเพิ่นจะเป็นการจัดกิจกรรมพิธีบวงสรวงเรือพายนกยุงนะฮะของร้อยเอกธรรมนัสนะฮะเพิ่นจะได้ส่งมอบคือกับ7เทศบาลแล้วก็6ตำบลของอำเภอแม่ใจของเฮานะวันนี้ก็จะมีการบวงสรวงนะเป็นเรือพายยาวไว้สำหรับแข่งขันนะฮะ12ฝีพายครับก็วันนี้ผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะฮะว่าจะมีกิจกรรมอะไรยังพ้องนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นการเตรียมงานตอนเจ้าอยู่นะครับเนี่ยวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเปิ้นก็จะได้มาเป็นประธานแล้วก็ในการบวงสรวงแล้วก็ทรงมอบเรือพายนกยุงนะฮะเนี่ยพิธีบวงสรวงเรือพายนกยุง12ฝีพายนะฮะฝีพายอันนี้ทีมงานเจ้าหน้าที่ก็จัดสถานที่นะครับสำหรับเรือพายนี่เป็นเรือยาวนะฮะไว้สำหรับการจัดการแข่งขันในหนองเลงซ้ายของเขาครับเรือยาวนะสวัสดีครับนักก็นี่น่าจะนักอะไรนี่ครับหัวหน้าวราริศชัยสารของเขาก็มาช่วยงานวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในการบวงสรวงในครั้งนี้ก็จะเป็นพิธีทั้งพราหมณ์นะฮะโอ้นี่ครับเรือนกยุงนะฮะธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะเป็นมูลนิธินะฮะก็จะได้ส่งมอบให้ชาวอำเภอแม่ใจไว้ใจสำหรับจัดกิจกรรมประเพณีแข่งเรือตีตาเรือหนองเลงซ้ายครับอันนี้ในการจัดบายสีนะฮะก็เป็นฝีไม้ลายมือของครูคิดทั้งหมดกันนี่ฮะนี่ฝีมือครูคิดหมดกันนี่สุดยอดใจเวลาวันเดียวนะฮะเห็นไอ้ถามน้องถวาไอ้ถามน้องถวานั่นแหละครับถามตะวานี่ว่าเก็บดอกไว้อย่างแปลกใบสีวันเดียวจบนะครับโอ้โหสุดยอดนี่ครับสวัสดีครับพนันครับนี่เป็นเรียกว่าเพิ่นเป็นตำแหน่งอะไรอย่างครับประธานในพิธีจะเป็นประธานเป็นพราหมณ์ในพิธีนะครับเนาะนี่ครับของอาจารย์ของเขาครับนี่เป็นลูกพราหมณ์ครับนั่นเป็นลูกพราหมณ์หลานพราหมณ์ครับใครว่าลูกพราหมณ์นี่ครับบวงสรวงอันนี้เครื่องสังเวยแม่ย่านางเรือครับเทพเจ้าเราเทวาครับอันนี้ครับขออนุญาตแม่ย่านางเรือครับ
เพื่อจะนำเรือทั้ง7 ลำ ครับ ลงสู่หนองเลงทรายครับ ครับผม ครับเพื่อจะใช้ในการประกอบกิจกรรมแข่งเรือประจำปีทุกปี ต่อไปอบททุก7 ตำบลคือมีกิจกรรม ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว อ๋อ ของชาวพะเยาเนาะโดยเฉพาะอำเภอแม่ใจของเราครับ ครับ แต่วันนี้เนี่ยเราขออนุญาตแม่ย่านางเรือ ไม่ยา เพื่อจะนำเรือลงสู่แม่น้ ครับ ำเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ครับ ในการใช้เรือ ครับ ธรรมนัตทาง7 ลำนี้ครับ ครับเป็นเรือนกยุงนะครับ ครับ เนาะ เรือนกยุง ครับ ครับ นี่เครื่องสังเวยกับพร้อมหมดนะครับ ครับ เนาะ ผม นี่หัวหมูมีไก่นึ่งไก่ต้ม ครับ ต้มหมูมันหมูหอยพร้อมครับนี่ก็เป็นพิธีบวงสรวงก่อนนะฮะนี่บริเวณตรงนี้ครับ อนาคตจะเป็นมันจะอนาคตก็คือปัจจุบันนี่นะฮะก็จะกลายเป็นสถานที่แข่งเรือประเพณีของเจ้าอำเภอแม่ใจนะนี่ฮะเป็นหนองเลงซ้ายที่มีความยาวและความกว้างที่เหมาะสำหรับการจัดแข่งขันพายเรือเป็นอย่างยิ่งครับและคิดว่าน่าจะมีการต่อยอดเป็นการแข่งเรือในงานใหญ่ๆมากขึ้นนะตอนนี้เขาเริ่มต้นจากอำเภอแม่ใจของเขาก่อนนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขามีเรือที่ร้อยเอกธรรมนัสได้ทำจัดสั่งทำแล้วก็จะส่งมอบให้อบททั้ง7 ตำบล6 ตำบลของอำเภอแม่ใจนะฮะ7 เขตได้ดูแลส่วนจะมีของเทศบาลตำบลในพ่องเดี๋ยวเขาก็ก่อยอัปเดตรายละเอียดมือทราบครับ อันนี้มาจอยอย่างครับนี่มาถ่ายรูปเซลฟี่ได้ นี่สังเกตการณ์นะครับเนาะนี่ประตูซูมิติหนองเลงซ้ายครับอันนี้พอครับไหนเปิดมาเป็นยังไงครับโอ้ อันนี้ทะลุมาจากยุคไหนพวกนี้เนาะมาจากในหน้านี่ครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของหนองเลงซ้ายครับเดี๋ยวอนาคตตรงนี้คงจะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันเรือพายนะฮะแล้วก็หูพันตองนะฮะก็มาดูแลในการจัดสถานที่ตัวนะฮะกราบน้อมลงสักการะท่านตอนนี้พวกเรานั้นต่างรู้ดีว่ามีบุญญาธิ ด้านหลังทีมงานมาเตรียมพร้อมนะ แม่ใจต้องไปต้องชิมของดี สวัสดีครับโอ้อันนี้เพลงของเอลแม่ใจเลยเหรอครับนะนี่โอ้นี่ยาวนกยุงลงไป ความร่วมมือของทีมงานครับ หัวใจผิวไปร่องกับสายชม ทั้งหมด7 ลำอันนี้จะเป็น1 2 3 4นะฮะเป็นการจัดตั้งเรือก็5 6 7จะอยู่บริเวณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเขาจะมาติดตามดูว่าจะมีการจัดกิจกรรมในการขั้นตอนต่อไปจะมีอย่างพ้องนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นจัดสถานที่เตรียมอย่างให้พร้อมก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวถ้ารถมาในงานให้มันเข้ามาเลยส่วนรถเหยียบพานเนี่ยซึ่งเป็นทางรถสายออกไปออกคนเลยออกบ้านตะลุมเลย